จากจาการ์ตาเมืองหลวงของอินโดนีเซียผมมุ่งหน้าลงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ราว145กิโลเมตรอันเป็นที่ตั้งของเมืองบันดุงเมืองใหญ่อันดับที่4ของประเทศอินโดนีเซียนะครับเมื่อเข้าถึงตัวเมืองสิ่งที่ผมสัมผัสได้ก็คือสภาพอากาศที่เย็นสบายสองข้างทางร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่ถนนกว้างขวางและเป็นเมืองที่มีประชากรหนาแน่นไม่แพ้ที่จาการ์ตาเลยนะครับบันดุงเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ755เมตรรายล้อมไปด้วยภูเขาไฟขนาดใหญ่และธรรมชาติป่าเขาอันงดงามจึงไม่แปลกใจเลยนะครับว่าเมืองบันดุงแห่งนี้จะมีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปีในสมัยที่ประเทศอินโดนีเซียยังตกอยู่ในความปกครองของเนเธอร์แลนด์เมืองบันดุงได้กลายเป็นเมืองศูนย์กลางทางราชการของข้าหลวงดัตช์ด้วยความเห็นที่ว่าเมืองบันดุงตั้งอยู่บนที่ราบสูงขนาดใหญ่อากาศเย็นสบายคล้ายกับที่ยุโรปดัตช์จึงเลือกเมืองแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการปกครองทำให้เมืองบันดุงมีความสำคัญมาตั้งแต่ครั้งนั้นครับสิ่งที่ทำให้เมืองบันดุงมีความโดดเด่นคือการวางผังเมืองอย่างเป็นระเบียบและเน้นพื้นที่สีเขียวที่อุดมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ในช่วงเวลาที่ดัตช์เข้ามาปกครองนั้นได้มีการวางแผนที่จะให้เมืองบันดุงมีประชากรเพียง 300,000 คนการวางระบบระเบียบของเมืองจึงถูกวางแผนการสร้างเมืองให้สอดคล้องกับปริมาณประชากรในสมัยนั้นสิ่งที่ดัตช์ให้ความสำคัญกับการวางผังเมืองในขณะนั้นคือการเน้นความสะอาดสร้างสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นธรรมชาติดังจะเห็นได้จากการปลูกต้นไม้ใหญ่เป็นจำนวนมากในสวนสาธารณะซึ่งมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้เมืองบันดุงมีสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับตั้งแต่การประกาศอิสรภาพของอินโดนีเซียในปีพุทธศักราช 2488 เมืองบันดุงได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและกลายเป็นเมืองหลวงของจังหวัดชวาตะวันตกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเมืองขนาดใหญ่มีการปรับสภาพของพื้นที่ดอนที่มีการป้องกันภัยธรรมชาติเป็นวิลล่าที่สูงและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ถึงแม้ว่าเมืองได้พบกับปัญหามากมายตั้งแต่การจราจรที่วุ่นวายการกำจัดของเสียรวมไปถึงปัญหาอุทกภัยแต่บันดุงก็ยังคงดึงดูดผู้คนให้เดินทางเข้ามาในช่วงเวลาสุดสัปดาห์มรดกตกทอดจากดัตช์ที่วางรากฐานไว้ให้เมืองบันดุงแห่งนี้กลายเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้รัฐบาลอินโดนีเซียในปัจจุบันได้นำรากฐานการวางผังเมืองของดัตช์มาใช้ซึ่งยังคงรูปแบบการสร้างพื้นที่สีเขียวให้แก่เมืองอยู่ตลอดมานะครับแม้ในเวลานี้สภาพของเมืองที่เราเห็นนั้นยังคงมีประชากรเพิ่มขึ้นการจราจรที่หนาแน่นเหมือนดังเมืองใหญ่อื่นๆแต่สิ่งที่ยังคงคุ้นตาอยู่เสมอมานั่นก็คือบรรยากาศอันร่มรื่นที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่นั่นเองครับและที่นี่นะครับก็คือสถาบันเทคโนโลยีแห่งบันดงหรือว่า ITB หนึ่งในมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในอินโดนีเซียซึ่งถูกก่อตั้งขึ้นนะครับในสมัยที่ยังเป็นอาณานิคมของดัตช์มหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับยังมีความโดดเด่นในด้านวิชาการอยู่หลากหลายแขนงซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสถาปัตยกรรมและก็การวางผังเมืองครับผมมาที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เพื่อพูดคุยกับนักวิชาการที่ศึกษาเรื่องการวางผังเมืองและการสร้างพื้นที่สีเขียวของเมืองบันดุงว่าตั้งแต่สมัยอาณานิคมดัตช์มาจนถึงปัจจุบันนี้มีวิวัฒนาการและเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง So basically the idea of the Green City was planned by the Dutch? Yes, at that time it was planned by the Dutch and then after Indonesia got its independence we continue the concepts we try to hold on
the green space because the city is growing, like has been growing. For example, in 19th centuries there are a lot, like more than 40% of the Bandung cities is green, but now it's less than 40%. It's less than 20%, I guess. So what you are saying is that right now the green area within Bandung is reducing because of the higher population. Yes, of course. People need houses, homes, and people need more services. To increase the value of land, we transform green spaces to hotels, resorts, and everything. But yet again, the government still value the green space as something of significant, right? Yes, of course. So they are trying to conserve the green space, but also do they try to build more of the green space too in Bandung? Nowadays, we try to conserve the city because the city is growing into the eastern part of area. So instead of we intensify in the city, we try to build another city center. So we try to move the development from away from Bandung. Probably like in Bangkok nowadays, in Ratanakosin is considered as conservation, and then try to expand into other areas like in western part and eastern part, and in terms of Bandung, it moves into the eastern part of Bandung. So we try to build a new city center there, and then hopefully it will move some of the economic activities from the city center to the new city center in the eastern part of Bandung. จากประสบการณ์ในการเดินทางของผมไปยังหลายๆประเทศในอาเซียนจะเห็นว่าแนวโน้มการสร้างพื้นที่สีเขียวในเมืองใหญ่กำลังเป็นที่นิยมดังเช่นในกัวลาลัมเปอร์ก็มีสวนสาธารณะขนาดใหญ่หลายแห่งและเน้นการปลูกต้นไม้ให้ความร่มรื่นแก่ประชาชนภายในเมืองหรือประเทศเล็กๆอย่างสิงคโปร์ก็มีพื้นที่สีเขียวให้ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจเช่นเดียวกันครับหรือในโฮจิมินห์ซิตี้ในประเทศเวียดนามก็ให้ความสำคัญกับการสร้างพื้นที่สีเขียวภายในเมืองซึ่งนอกจากจะสร้างความร่มรื่นให้แก่ประชาชนแล้วยังสร้างสภาพแวดล้อมที่สวยงามสอดรับกับการเจริญเติบโตของเมืองได้เป็นอย่างดีครับอาจเป็นไปได้นะครับว่าในอนาคตการสร้างพื้นที่สีเขียวให้สอดคล้องกับการวางผังเมืองที่เป็นระบบระเบียบของประเทศต่างๆในอาเซียนของเรานั้นคงจะได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นซึ่งเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ประชาชนภายในเมืองได้อีกทางหนึ่งทั้งยังรักษาสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติให้ดียิ่งขึ้นสอดคล้องกับสภาวะทางธรรมชาติของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปทุกๆวันด้วยสภาพภูมิประเทศของเมืองบันดุงที่ตั้งอยู่กลางภูเขาที่รายล้อมเหมือนดังแอ่งกระทะทำให้เมืองแห่งนี้มีโอกาสที่จะถูกภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ง่ายกว่าเมืองอื่นๆโดยเฉพาะปัญหาน้ำท่วมซึ่งทำให้ทางการมีความยากลำบากในการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นทุกปีครับการแก้ปัญหาเบื้องต้นของทางการอินโดนีเซียจึงให้ความสำคัญกับการเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายในเมืองมากเป็นพิเศษซึ่งแนวคิดดังกล่าวนี้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะช่วยลดความเสี่ยงหรือปัจจัยของปัญหาภัยธรรมชาติที่อาจเกิดขึ้นได้ดร.สิกิตได้บอกกับผมนะครับว่านอกจากการขยายตัวเมืองออกไปในเขตรอบนอกเพื่อแก้ปัญหาความแออัดในเมืองการออกกฎหมายควบคุมสิ่งก่อสร้างภายในเมืองก็นับว่ามีความสำคัญไม่แพ้กันครับSo how can you conserve the green space, but at the same time developing the city, like building up the facilities such as building, hospital? In Bandung, we have a lot of development control and development plans. So development plans are used to develop the city, and then development control is to control the development.
In terms of green space, we try to control it by using the law regulations and prohibit people to build in on a certain area, such as like zoning policy. Yeah, like zoning policies, something like that. And it's really good regulations because, in my opinion, in my personal opinion, it works for to some extent. But of course, there are other things, such as political will of the government, which will be a hurdle in the implementations of such regulation. So apart from that law that you were talking about, as the architect yourself, as the architecture, do you see that the legal mechanisms in Indonesia is sufficient or efficient enough in order to deal with this issue? In terms of legal mechanism, we talk about two things: the legal mechanism as the regulations, and the legal mechanism as the implementations and enforcements of the regulations. In terms of regulations, we have lots of policy. We have regulations, we have laws, we have zoning, we have standards, we have everything to make sure that the development is controlled, to make sure that green space is conserved, to make sure that people don't build buildings in conservation area or in green space, in parks and everything. And the other part would be the implementation. This is what we're lack of. So we have good regulations, but we don't have good implementations and enforcement. So for example, we have very clear rules, like really clear regulations on how to build buildings, like zoning, like whatever you can build, you can build here, you cannot build here, but still people build at the place that they're not supposed to build, because mostly local government doesn't have enough political will, or it doesn't have good enforcement systems, or not enough manpower to check the development progress in the city. นี่คือสูตรของการวางระบบผังเมืองของบันดุงที่มีการวางกรอบกติกาสำหรับการวางผังเมืองและการสร้างพื้นที่สีเขียวควบคู่กันไปผมคิดว่าประโยชน์ที่ชาวเมืองได้รับก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการได้สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติเข้ามาผสมกลมกลืนเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นเมืองใหญ่อย่างบันดุงแห่งนี้นับเป็นแนวคิดที่น่าศึกษาสำหรับการพัฒนาเมืองใหญ่อื่นๆในภูมิภาคอาเซียนของเรานะครับจากตัวเมืองใหญ่ผมก็ได้เดินทางไปสัมผัสกับความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติของเมืองบันดุงนั่นก็คือภูเขาไฟตังกูบันเปอราฮูหรือว่าเรียกสั้นๆนะครับว่าภูเขาไฟเบอราฮูซึ่งเป็นภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองบันดุงระหว่างเดินทางขึ้นภูเขาไฟผมได้เห็นสองข้างทางที่เต็มไปด้วยไร่ชาอันกว้างใหญ่ที่นี่ถือเป็นแหล่งผลิตชาคุณภาพดีแห่งหนึ่งของอินโดนีเซียด้วยภูมิอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีจึงเป็นแหล่งเพาะปลูกพืชฤดู